word dad, which letter is the vowel? A. A. Can you say dad? Dad. Very good. Okay. Hello. What is your name? My name is Ion. Very good. Ion. Can you tell your dad, I love you, Dad? Can you spell dad for us? There you go. Can everyone say I love my dad and my mum? Can everyone say A? E I O U. A E I O U. D A D. Let's go. All right.แดดร้อนเมื่อทิ้งน้ำร้อนให้รับเลี่ยมเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตาในนภาสลับจากพันคอแดดร้อนเมื่อทิ้งน้ำร้อนก็ลาออกไปจนต้องวางจากดวงใจไกลแสนไกลสุดโหดยอดดวงดาวแต่ก่อนเคยคลอดเลี้ยงกันวันคืนรื่นราวต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณยืนยันนภาไร้ทินนกรแดดร้อนหากทินนกรจะลาโลกไปไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไปในหัวใจคงอยู่คู่เธอแดดร้อนมัวมัวทั้งร้อนลอยล่องตามลมโลกเราฤกษชาติชื่นเชิญชมสงครามอารมณ์ล่องเลยไปลิวลมโชยเป็นน้ำไปก็รุ่งหายอยากจะยังทำยามจากดวงใจคอยแสงทองวันใหม่กลับคืนมาแต่ก่อนเคยคลอดเลี้ยงกันวันคืนชื่นราต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณเหมือนดังน้ำตาไร้ทิ้งในกรอยโอยามเย็นจูบยามนี้เป็นเวลาสุดท้ายยามให้ความสว่างผ่านทิ้ง